คุณรู้หรือไม่ว่ายังมีเหตุการณ์ที่อาจทำให้ดวงอาทิตย์ของเรามาถึงจุดจบด้วยการปล่อยคลื่นความร้อนจำนวนมหาศาลของสึนามิสุริยะออกมาคลื่นที่รุนแรงและรวดเร็วมากนี้คือพลาสมาบริสุทธิ์ที่จะทำให้สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์เกิดบ้าคลั่งและหมุนกลับด้านได้เลยฟังดูน่ากลัวชะมัดแล้วที่จริงก็น่ากลัวนั่นแหละฉันทนรอเรียนรู้เรื่องนี้มากกว่าเดิมไม่ได้แล้วเพื่อที่จะได้นำผลการค้นคว้ามาแบ่งปันกับคุณมาเริ่มปีนภูเขาแห่งข้อเท็จจริงที่ชวนให้ไม่สบายใจจากข้างล่างสุดกันเริ่มจากคำถามที่พื้นที่สุดในจำนวนนี้คือดวงอาทิตย์ของเราคืออะไรและดาวฤกษ์คืออะไรอย่าเพิ่งรีบตอบเพราะสิ่งที่ตามมาจะทำให้คุณประหลาดใจดวงอาทิตย์นั้นที่จริงก็คือลูกบอลของการจุดระเบิดนิวเคลียร์ในปริมาณนับไม่ถ้วนนั่นเองลองดูด้วยตาคุณเองหนึ่งในองค์ประกอบหลักทั้งสองของดวงอาทิตย์คือก๊าซที่มีชื่อว่าไฮโดรเจนนี่เป็นสารตั้งต้นของมวลราว 75% ของทั่วทั้งจักรวาลและบรรจุอยู่ในใจกลางดวงอาทิตย์แล้วยังเป็นสารที่มีความคล่องตัวสูงสุดที่ทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันลองพูดพร้อมกับฉันนะว่าฟิวชันแรงดันปริมาณมหาศาลและความร้อนราว27ล้านองศาฟาเรนไฮต์ที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดันให้อะตอมของไฮโดรเจนรวมตัวกันและก่อให้เกิดรูปแบบอะตอมใหม่นั่นคืออะตอมของฮีเลียมนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรียกสิ่งนี้ว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในทุกวินาทีดวงอาทิตย์เปลี่ยนสภาพไฮโดรเจนประมาณ620ล้านตันให้กลายเป็นฮีเลียมนั่นมากพอที่จะอัดลูกโป่งได้หลายลูกเลยล่ะกระบวนการนี้ปล่อยพลังงานออกมาในปริมาณเทียบเท่ากับระเบิด TNT 92 เมกะตันนั่นยิ่งกว่าพอที่จะเป่าโลกทั้งใบให้หายวับไปไม่ได้พูดเล่นด้วยนะนี่คือเรื่องจริงและจำไว้ด้วยว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยเวลาแค่วินาทีเดียวกระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่หนาแน่นที่สุดร้อนที่สุดและมีแรงดันสูงสุดในดวงอาทิตย์ซึ่งก็คือแกนกลางแล้วยังประหลาดอีกเหมือนกันที่ส่วนนี้กินพื้นที่น้อยที่สุดเมื่อเทียบกับชั้นพื้นผิวอื่นๆภายในดวงอาทิตย์แกนกลางมีขนาดแค่ราว1 ใน 5ของเส้นผ่านศูนย์กลางทั้งหมดของดวงอาทิตย์ขณะที่ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างกว่าโลกถึง109เท่าเฉพาะแกนกลางจึงใหญ่กว่าดาวของเรา22เท่ามวลและพลังงานทั้งหมดในใจกลางดวงอาทิตย์ประกอบด้วยสนามแรงโน้มถ่วงของตัวเองแต่ไม่มีไฮโดรเจนฮีเลียมจะคงอยู่ในรูปแบบก๊าซในสภาวะแบบนั้นได้ส่วนประกอบทั้งหมดของดวงอาทิตย์ที่จริงแล้วเป็นพลาสมานี่คือสภาวะขั้นที่4ของสสารและเชื่อฉันเถอะนะคุณไม่เพียงแต่เห็นในจอทีวีพลาสมาและหนังไซไฟเปลวไฟและกระแสไฟที่ปล่อยออกมาอย่างฟ้าผ่าก็เป็นพลาสมาเช่นกันว่ากันอย่างยุติธรรมที่สุด 99.9% ของสสารทั้งหมดในจักรวาลคือพลาสมาและมีเพียงองค์ประกอบเล็กๆเท่านั้นที่อยู่ในรูปของแข็งได้ตอนนี้คุณคงตั้งข้อสงสัยแบบคนที่มีความรู้ขึ้นมาแล้วว่าแล้วที่พูดถึงคลื่นสึนามิสุริยะนั่นคืออะไรล่ะคำตอบคือคลื่นพลาสมาปริมาณมหาศาลที่ปล่อยออกมาจากพื้นผิวดวงอาทิตย์ลองนึกภาพกำแพงแสงทำลายล้างที่ใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางโลก8เท่าสิและนึกดูว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 560,000 ไมล์ต่อชั่วโมงเคยเห็นแสงที่เคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ไหมคลื่นอันน่าสะพรึงกลัวนี้เร็วยิ่งกว่าสายฟ้าถึง 2.5 เท่าครั้งแรกที่นักดาราศาสตร์ค้นพบคลื่นสึนามิสุริยะในปี 1997 พวกเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าข้อมูลถูกต้องพวกเขาคิดว่าสิ่งที่เห็นคือเงาวูบวาบหรือไม่ก็ข้อบกพร่องทางเทคโนโลยีแต่นั่นเป็นคลื่นในปี 2009 ด้วยการใช้กล้องโทรทัศน์ของ NASA ที่เรียกว่าสเตอริโอในที่สุดนักดาราศาสตร์จึงยืนยันการคงอยู่ของคลื่นนี้ได้พวกเขาเห็นกระทั่งว่าคลื่นนั้นสลายไปที่จุดดับดวงอาทิตย์โดยไม่สามารถไปได้ไกลกว่านั้นแต่สาเหตุของการเกิดสึนามิดังกล่าวยังคงเป็นปริศนาที่กินเวลายาวนานเพียงไม่นานมานี้เองที่สกอตต์ แมคอินทอชนำกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไปศึกษาเรื่องแสงที่เกิดจากปรากฏการณ์ดังกล่าวพวกเขาสรุปได้ว่าคลื่นสึนามิสุริยะนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วัฏจักรสุริยะสมบูรณ์ในวัฏจักรแต่ละรอบกินระยะเวลาราว11 ปีแต่ในตอนท้ายของแต่ละครั้งสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์จะกลับข้างปรากฏการณ์นี้เรียกอีกอย่างว่าวัฏจักรของจุดดับเพราะดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนตำแหน่งของจุดดับในแต่ละครั้งที่เกิดเหตุนี้บนนั้นยังมีเทหะวัตถุบนฟ้าอีกมากมายเกินกว่าที่จะตรวจพบด้วยตาของมนุษย์มีสิ่งที่มองเห็นได้อย่างชั้นบรรยากาศของโลกหรือสำหรับดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าเฮลิโอสเฟียร์บริเวณดังกล่าวคือสนามแรงโน้มถ่วงกว้างใหญ่ที่ดึงดูดดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ที่อยู่รอบๆและแน่นอนว่าที่นั่นก็มีสนามแม่เหล็กด้วยดวงอาทิตย์และโลกก็เหมือนคนตัวใหญ่ในอวกาศลองนึกภาพว่าทั้งสองเป็นแม่เหล็กสิแล้วก็อย่างที่คุณคงรู้แม่เหล็กทุกอันมี2ขั้วคือขั้วบวกและขั้วลบแต่นี่คือช่องชีวิตสดใสดังนั้นเราจึงจะอยู่ในขั้วบวกเสมอ
แต่เทหะวัตถุเปลี่ยนแปลงขั้วอยู่ตลอดเวลาข้อแตกต่างระหว่างดวงอาทิตย์และโลกก็คือดวงอาทิตย์เปลี่ยนขั้วของตนทุกๆ11ปีขณะที่แกนกลางของโลกนั้นเสถียรพอที่จะรักษาขั้วโลกไว้ได้นานราว1 ล้านปีเราอยู่ในช่วงเวลาของโอกาสที่ดีที่สุดในการศึกษาค้นคว้ากึ่งกลางของวัฏจักรสุริยะเพิ่งผ่านไปในเดือนเมษายนปี 2014 เรียกว่าจุดสูงสุดของสุริยะคือจุดที่ปฏิกิริยาที่จุดดับของดวงอาทิตย์อยู่ในจุดสูงสุดตอนนี้เรากำลังเตรียมการสำหรับจุดสิ้นสุดของวัฏจักรสุริยะในปัจจุบันและการเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่ซึ่งจะเริ่มขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์มีปฏิกิริยาอ่อนลงและสร้างจุดดับน้อยลงหรือก็คือจุดต่ำสุดของสุริยะว่ากันตามตรงขั้วหนึ่งของดวงอาทิตย์เปลี่ยนขั้วไปแล้วโดยทั่วไปในตอนสิ้นสุดวัฏจักรสุริยะดวงอาทิตย์จะมีขั้วบวก2ขั้วอย่าเพิ่งตกใจไปขั้วด้านหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นขั้วตรงข้ามอีกไม่นานแต่ในตอนนั้นดวงอาทิตย์จะยังมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์เพราะมีจุดที่เกิดสนามแม่เหล็กสุริยะน้อยลงด้วยปรากฏการณ์ดังกล่าวไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะต้องมีพวกหมอดูพยากรณ์ให้คำทำนายปรากฏตัวไปทั่วโลกและยิ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อนักวิทยาศาสตร์ตกลงจะเรียกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรสุริยะนี้ว่าจุดสิ้นสุดเรามีชีวิตอยู่ผ่านวัฏจักรสุริยะมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก่อนหน้านี้โดยไม่มีปัญหาอะไรรอบที่เกิดขึ้นทุก11ปีนี้เป็นไปได้มากที่คุณจะต้องเคยเห็นมาอย่างน้อย1 ครั้งและแน่นอนว่าจะได้เป็นประจักษ์พยานของครั้งต่อไปพูดถึงปรากฏการณ์อันเป็นจุดสิ้นสุดนี่เป็นชื่อของการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กสุริยะเมื่อเคลื่อนที่ผ่านดวงอาทิตย์จะสร้างบ่อพลังงานพลาสมาทิ้งไว้และจากนั้นเมื่อสนามพลังดังกล่าวทั้ง2ปะทะเข้าด้วยกันบ่อนั้นจะระเบิดออกมาและปล่อยพลังงานทั้งหมดในรูปแบบของคลื่นสึนามิสุริยะปรากฏการณ์จุดสิ้นสุดนี้ค้นพบด้วยการสำรวจข้อมูลซึ่งเก็บรวบรวมตลอดช่วง140ปีที่ผ่านมาอย่างระมัดระวังสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือการระเบิดของรังสีอัลตราไวโอเลตอันรุนแรงรังสีนี้เป็นหมุดหมายของการเกิดปรากฏการณ์จุดสิ้นสุดดังนั้นคำนี้จึงไม่ได้หมายถึงอะไรที่น่ากลัวคลื่นสึนามิสุริยะเกิดขึ้นบ่อยครั้งและยังไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับเราตรงๆนี่จึงนำไปสู่คำถามถัดมาว่าทำไมความตื่นตระหนกเรื่องวัฏจักรสุริยะนี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เรื่องของเรื่องก็คือโลกได้รับการปกป้องโดยธรรมชาติจากรังสีในอวกาศที่เป็นอันตรายโดยสนามแม่เหล็กของโลกเองและโดยสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ซึ่งครอบคลุมไกลยิ่งกว่าดาวของเราคำพยากรณ์ทั้งหมดจึงบอกว่าการเปลี่ยนแปลงขั้วดวงอาทิตย์อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ปราการปกป้องโลกจะถูกเจาะผ่านเข้ามารังสีที่เข้าสู่โลกอาจทำลายเทคโนโลยีทั้งหมดของมนุษยชาติและผลักให้มนุษย์ต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบยุคหินอีกโอ้ยเชื่อฉันเถอะว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นถึงคุณจะพูดแบบนั้นคุณก็รู้นี่ว่าเรื่องนี้มีอะไรสักอย่างไม่ชอบมาพากลสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์อาจจะไม่เสถียรนิดหน่อยแต่ก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆคุณจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำและสิ่งที่ดีกว่าคือเรามีหลักฐานด้วยเมื่อ11ปีก่อนไม่มีมหันตภัยอะไรเกิดขึ้นสักหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นมีเรื่องหนึ่งที่เรายังไม่อาจแน่ใจได้อย่างที่ฉันเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ไม่ใช่แค่ดวงอาทิตย์ที่สามารถสลับขั้วของตนแต่โลกก็ทำได้เหมือนกันครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นคือเมื่อกว่า 780,000 ปีที่แล้วและเราก็ยังแทบไม่อาจพยากรณ์ได้ว่าครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สิ่งเดียวที่เราแน่ใจก็คือเมื่อ 780,000 ปีที่แล้วดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกนักแต่การคงอยู่ของเราในตอนนี้มีความซับซ้อนมากกว่าเดิมเราต้องการอุปกรณ์นำทางทั้งดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบๆและเครื่องใช้ไฟฟ้าซึ่งทั้งหมดอาจถูกทำลายถ้าสนามแม่เหล็กของโลกกำลังอ่อนกำลังลงตอนนี้มีพื้นที่ที่บริเวณที่สนามแม่เหล็กอ่อนกำลังจนถึงจุดที่น่าเฝ้าระวังแล้วและนักวิจัยยังคงพยายามเต็มที่เพื่อหาทางคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกคุณคิดยังไงถ้าเราต้องสูญเสียเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันไปบอกให้ฉันรู้ในช่องคอมเมนต์ทีในอีกทางหนึ่งสนามแม่เหล็กของโลกก็จะเสถียรในอีกไม่นานและจะไม่ทำให้เกิดเหตุภัยพิบัติร้ายแรงอย่างที่บางคนบอกจริงๆแค่เป็นการท้าทายความรู้ของมนุษยชาติในเรื่องดาวที่เราอาศัยอยู่นี้ด้วยการค้นพบทางวิทยาศาสตร์อย่างที่ฉันเล่ามาฉันคิดว่าพูดได้ว่าอนาคตของเราปลอดภัยในมือที่เหมาะสมแล้วถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณเรายังมีวิดีโอดีๆอีกมากมายที่คิดว่าคุณน่าจะสนใจให้คุณเลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวามือก็ได้อยู่กับเราชีวิตสดใส